สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเจษ เจษฎากรบัณฑิตครับรับบทเป็นไตเติ้ลนะครับ สวัสดีครับ ผมมีโอเอเทนวีรพัฒนากุลครับรับบทเป็นโดมครับ ไตเติ้ลเป็นคนที่ดุดันไม่เกรงใจใคร เรียกได้ว่าแบบเรื่องที่แล้วโหดยังไงเรื่องนี้โหดกว่าคูณ 2 เป็นคนไม่ดีแน่นอนครับ หน้าพี่มันชัดไง เอ้ย ถึง หมายถึงใน ในเรื่อง เออ เป็นเด็กที่ตั้งใจเรียน เป็นเด็กดี เป็นเด็กดี ไม่ได้เป็นเหมือนข้างๆถ้าเป็นนี้เป็นดำผมอาจจะเป็นขาวเลยขาวไปเท่าๆนิดนึง ใช่ ใช่โดมมันจะมีความพูดตรงไปตรงมา คิดอะไรพูดอย่างนั้น แล้วก็มีความจริงใจ เอาใจใส่รักทุกคน นี่ ใช่เป็นเรียนด้วยกันเลย เรียนด้วยกันเลย เพื่อนรักกันครับ ใช่รักกันมาก ตอนแรกตกใจก่อนว่าเฮ้ยโดมมันจะเป็นใครวะตอนแรกยังไม่รู้ว่ามันใครรู้จักแค่ชื่อโดมแต่ชื่อมันดูแบบเฮ้ยอาจจะโตอะไรอย่างงี้เราอ่านบทว่าเฮ้ยเป็นเด็กๆน่ารักก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้เล่นบทนี้ แต่ตอนแรกรู้สึกว่าบทไตเติ้ลผมก็เล่นได้ฮะแต่แบบอาจจะแค่ไม่ถึง หมายถึงความเป็นตัวละครอะไร ใช่ อย่างเงี้ย ในเรื่องบทอาจจะยังไม่ถึงก็เลยแบบอาจจะ ทำ ได้ ไมกูเจ็บจังวะ ก็เลยได้รับคาแรคเตอร์ที่ดีกว่าหมายถึงดีในความดีนิสัยดีกว่าอะไรอย่างงี้ ตบกูเลย ก็พอได้เล่นเราก็รู้สึกบทนี้โคตรท้าทายอ่ะมันเป็นตัวละครที่แบบโหดร้ายแบบร้ายมากๆอ่ะ อืม ก็รู้สึกชาเลนจ์มากแล้วก็ต้องทำการบ้านเยอะด้วย ตอนแรกมาแคสบทนี้มาด้วยกันเลย ตอนแรกผมจะมาแคสบทไตเติ้ลด้วย ใช่ กับโดมด้วยแบบของผมคนสลับกันได้บท ใช่ ของผม ก็เลยมาลองดูว่าแบบเอ้ยใครจะเข้าอะไร สุดท้ายก็เป็นอันนี้ได้ไตเติ้ลผมได้บทโดม ใช่ก็ตอนแรกแคสกันก็สลับบทกันลองดู ใช่ลองดู ใช่ ก็ไปทำการบ้านโดยการไปดูคาแรคเตอร์ตัวละครตัวอื่นๆในเรื่องอื่นมาว่าแบบเฮ้ยมีตัวไหนคล้ายกับตัวนี้ที่จะเอามาเดเวลลอปกันได้บ้างหนังวัยรุ่นอะไรอย่างงี้เพราะว่าช่วงวัยมันประมาณนั้นก็แบบเฮ้ยตัวนี้น่าสนใจ ก็เลยเอามาแบบเล่นเป็นโดมว่าแบบในแบบของผมว่าแบบมันจะออกมาเป็นยังไงอะไรแบบนั้นครับ ของผมก็คล้ายกันครับ ก็ไปดูคาแรคเตอร์ของเรื่องอื่นมาเหมือนกันฮะดูหลาย ๆ เรื่องแล้วก็ทำการบ้านเวิร์กช็อปแล้วก็ได้คุยกับคุณหญิงคุยกับทุกคนอะไรแบบนี้ฮะท็อปใช่ตัวที่ดูก็ท็อปนั่นแหละ แอลมันโหดขึ้น ครับโตขึ้นนะ ห่างไม่ใกล้กันเลยเพราะว่า ใช่เหรอโอเค ไตเติ้ลมันแบบมันโหดอ่ะ มันโหด มันทำอะไรไม่ค่อยคิดมันเป็นคนที่แบบไม่ได้กลัวอะไรไม่ได้กลัวใครเลยอะพร้อมจะแบบปะทุขึ้นมาได้ตลอดเวลา แต่ผมมันจะคิดมากหน่อยนิดนึงคิดก่อนทำอะไรแบบนี้เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายใช่ไหม ใช่หมายถึงไตเติ้ลนะ ใช่ถ้าสำหรับโดมกับผมสำหรับผมก็คือไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่เพราะว่าผมบางทีผมก็คิดอะไรแล้วพูดเลยในบางที ผมก็เลยใช้ไอ้บางทีตรงนั้นอะมาใช้กับโดมในตลอดใช้จุดหนึ่งของผมในการขยายออกมาในการเป็นโดมอะไรแบบนั้น คนดีแต่ขี้เสือกนี่ตัวปกติผมไม่ค่อยขี้เสือกไม่ค่อยชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านเท่าไหร่แต่ถ้าโดมนี่อยากรู้อยากเห็นอยากเสือกไปหมด ตอนที่ได้เข้าซีนกับพี่เบเบิลเนี่ยผมรู้สึกดีใจมากครับเพราะว่าพี่เบเบิลเนี่ยช่วยผมหลายอย่างมาก ถ้าทำอารมณ์แบบนี้หรือว่าจะทำแบบนี้อะไรอย่างนี้ เรามาคุยกันนั่นนี่นู่นคือแบบดูพี่เขาเป็นความมือโปรสูงมากอ่ะเหมือนผมได้เรียนรู้วิชาจากรุ่นใหญ่รุ่นโตมาด้วย ถูกแล้วถ้าโดยผมเนี่ยผมไม่ได้เข้าซีนโดยตรงกับพี่เบเบิลแบบใส่อารมณ์กันขนาดนั้น แต่ก็จะมีซีนหนึ่งที่อยู่ใกล้กันไม่ได้คุยกันเท่าไหร่แต่เหมือนแบบก่อนเข้าซีนเขาก็แบบเอ้ยสู้ๆน้องอะไรอย่างงี้ก็แบบให้กำลังใจก็สู้ๆพี่อะไรอย่างงี้โอ้ยแต่ผมเห็นพี่เจตแบบถึงไม่ได้พูดกันเยอะเท่าไหร่อะแต่พี่เจตแบบแน่นอนว่าเขารุ่นใหญ่แล้วเขามีความโปรเฟชชั่นอลสูงมากอยู่ดีๆพอปุ๊บเข้าบทก็แบบมาเป็นบทเขา ส เลย วิตช์เลยอะ ใช่ ได้ความรู้เพิ่มครับ ได้ทักษะการแสดงได้ความแบบ ไม่เจอคนใหม่ๆนะ ใช่ น้องก็ได้เจอคนใหม่ๆ อ๋อใช่ใช่ อะไรนะ ได้เจอพวกรุ่นพี่ที่แบบเจอหน้ากันแต่ไม่เคยร่วมงานด้วยกันใช้คำนี้ดีกว่า ใช่ ถ้าพอได้ร่วมงานกันเนี่ยแบบอย่างเช่นแบบใครนะพี่จ๊อบอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเขาน่ารักเลย โอ้โหสุดยอดพี่ แต่ จ๊อ อั บ นนี้เราไม่ได้พูดให้เขาแบบได้ยินแต่แบบ ใช่ เขาที่เขาน่ารักมาก ไม่ได้พูดให้แบบให้เขาดีใจ ใช่ อะไรแบบนี้ใช่แต่แบบพี่เขาน่ารักมาก ใช่ พี่จ๊อบพี่จ๊อบไม่ได้อยู่หลังกล้องเลย เย้ที่ผมไปแอบถ่ายไอ้นี่กับวิวซีรับไง ซินแลบใช่ ใช่ ใช่แล้วเราแบบเล่นกันแบบใส่กันเต็มที่จริงๆวันนั้นเป็นแบบมันน้อยเพราะว่ารู้สึกคาแรคเตอร์ไตเติ้ลมันแบบมันโหดร้ายอ่ะต้องทำร้าย
ทั้งเพื่อนทำร้ายทั้งผู้หญิง มันรู้สึกโกรธอ่ะไม่ถูกต้องอ่ะก็แอบนอย คนที่เล่นด้วยก็คือไม่กล้าคุยด้วยเลยเพราะกลัวใช่ แต่มันก็คือการแสดงนะพี่ ใช่ แต่ผมชอบสุดแล้วเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบใส่หมดเลยอ่ะคืนนั้นก็แบบซีนท้ายๆแล้วมั้ง ใช่ สุดท้ายแล้วก็มีเท่าไหร่ก็ใส่หมดเลย ฝากติดตาม4 Minute ทุกวันศุกร์ทางช่องวัน 31 และ ซาวเทียร์เวอร์ชันรับชมได้ทางวิวนะครับ แล้วก็ออนแอร์พร้อมกันเวลา 5:15 นะครับ แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย เย้